วัสดีค่ะจินเองมาแอบดูกันฝนตกหนักเลยเดี๋ยวดูซิเป็นไงบ้างเปิดประตูไม่ได้ลมแรงมากเลยนะเนี่ยตกหนักเลยค่ะดูซิฟ้าขาวเลยวันนี้ไม่ได้ไปเดินออกกำลังกายกันแล้วแหละตกหนักไม่น่าจะหยุดลมแรงมากปิดประตูดีกว่าแอบดูอยู่ตรงนี้ดีกว่าโอ้โหลมแรงมากปิดประตูเนาะตกหนักเลยลมแรงมากเลยค่ะฟ้าขาวเลยน่าจะพายุเข้าเนี่ยลมมันผ่านตรงข้างๆนี้พอดีลมแรงมากตกหนักเลยตกหนักเลยน่าจะตกทั่วถึงกันนะแถวนี้ในเมืองแถวลาดพร้าวป๊าไปประชุมน่าจะรถติดขากลับแถวลาดพร้าวรถติดอยู่แล้วน่าจะถึงเย็นแน่เลยลมแรงค่ะลมแรงมากเปิดประตูไม่ได้เลยอ่ะแอบมองตรงนี้เอาตกหนักนั่นอะลมแรงเป็นช่องลมผ่านตรงนี้พอดีลมแรงเลยค่ะนี่มาแอบดูอีกมุมหนึ่งข้างบ้านเป็นช่องลมผ่านตรงบ่อปลาถึงปลาคาร์ฟตกหนักเลยไม่เบาเม็ดเลยวันนี้น่าจะตกทั้งคืนฟ้าขาวเลยนะคะเนี่ยเห็นอ่างปลาถึงไหมอยู่นู้นอ่างปลาคาร์ฟถึงนู้นเลยตกหนักเลยลมแรงมากเลยเห็นไหมคะลมแรงตกหนักเลยน้ำเต็มโอ่งเยอะมากหนักเลยค่ะโอ้ยลมแรงมากโอ้ยไม้ถึง